สวัสดีนะครับทุกคนก็วันนี้กลับมาพบกับพวกเรา Oceanity นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู Operation ระหว่างที่เราheaving up anchor หรือว่าการเก็บสมอนะครับขึ้นจากน้ำเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงการรับนำล่องนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า pilot embarkation by helicopter นะครับก็คือเขาจะมาทางเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ผมคิดว่าคลิปนี้ก่อนที่จะออนออกไปเนี่ยก็อาจจะล่วงเลยไปหลังปีใหม่แล้วนะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูช่องของผมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมานะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่หวังนะครับจากที่เปิดคลิปมาตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าผมได้ยืนอยู่ตรงข้างหน้าเทเลกราฟนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์มากมายนะครับทางขวามือของผมสุดๆเนี่ยก็จะเป็นBow Thruster Controller นะครับแล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็น Telegraph นะครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้ในการสั่งจักรของเครื่องจักรใหญ่นะครับซึ่งถ้าทุกคนจำได้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเช็คเหมือนกับตัวของเรือไททานิกที่เราได้ดูกันนะครับที่ทุกคนได้ดูกันก็จะเป็นการมันก็จะมีคำสั่งมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Dead Slow Ahead Slow Ahead Half Ahead แล้วก็ Full Ahead นะครับแล้วก็จะมีในทางด้านของการถอยหลังนะครับ Full Ahead ก็คือการเดินหน้าเต็มกำลังนะครับซึ่งก็จะถัดออกมาเป็นเดินหน้าครึ่งตัวนะครับเดินหน้าเบาแล้วก็เดินหน้าเบามากนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็แต่ก็จะเป็นการถอยหลังเนี่ยก็จะเป็น dead slow astern slow astern half astern แล้วก็ full astern นะครับก็คือการถอยหลังเครื่องนะครับซึ่งก็โดยปกติของเรือตู้เนี่ยทางห้องเครื่องเขาก็จะให้เขาเรียกว่า engine order เนี่ยมาให้กับทางสะพานเดินเรือเลยนะครับแต่พอจากที่ผมได้ทำงานอยู่บนเรือเบลเนี่ยโดยเวลาเราจะใช้เครื่องเนี่ยก็จะต้องติดต่อกับทางห้องเครื่องเพื่อให้เขาทำการรับคำสั่งนะครับรับจากคือเราสั่งคำสั่งเข้าไปนี่แหละแล้วเขาก็จะทำการเพิ่มรอบให้เรานะครับให้ตาม RPM ที่เรา require ไปนะครับแต่ในทางของเรือตู้เนี่ยเขาก็จะให้ออเดอร์มาเลยซึ่งเราก็จะสามารถสั่งเครื่องได้นะครับตามที่กัปตันเขาต้องการหรือว่าตาม master discretion นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางกัปตันเนี่ยก็จะได้ทำการบอกผมว่าเราต้องทำการ try out engine หรือว่าทำการเทสเครื่องจักรก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้สมอขึ้นมาแล้วก็จะได้เคลื่อนเรือออกไปเนี่ยก็จะต้องทำการเทสเครื่องก่อนนะครับเพื่อเช็คว่าเครื่องเราเนี่ยพร้อมใช้จริงๆหรือเปล่านะครับก็จะมีการเดินหน้าเบานะครับแล้วก็ถอยหลังเบานะครับแล้วก็หยุดเครื่องเพื่อเช็คว่าโอเคโอเปอเรชั่นทุกอย่างเนี่ยไม่มีการขัดข้องใดๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะเดินเครื่องเนี่ยเราก็ต้องโทรไปเช็คกับทาง Engine ก่อนนะครับเหมือนที่ผมได้โทรไปว่าโอเคเราจะทำการเทสเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เขาจะได้รับทราบแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะเทสเครื่องได้นะครับจากตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าผมก็ได้แจ้งไปทาง forward station นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะทำการเทสเครื่องเดินหน้านะครับคือ dead slow ahead นะครับแล้วก็พอคือปกติเนี่ยเวลาเราเทสเครื่องมันก็จะมีในกรณีที่เรือเราเนี่ยเทียบท่าอยู่นะครับแล้วก็เรือที่อยู่ในการทิ้งสมอซึ่งเวลาเรือเทียบท่าเนี่ยในการที่เราเทสเครื่องเนี่ยแน่นอนครับเราไม่สามารถเทสเครื่องได้ใช้เวลานานนะครับหมายถึงว่าเราค้างอยู่ในรอบเดิมเนี่ยนานเนื่องจากว่าเรามีเชือกนะครับเรามีเชือกmooring rope นะครับอยู่เยอะและถ้าหากว่าเราใช้เครื่องนานเนี่ยแน่นอนว่าเครื่องจักรใหญ่ของเรือเนี่ยมันมีกำลังสูงมากนะครับมันอาจทำให้เชือกเนี่ยขาดได้แล้วก็เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่บริเวณ forward แล้วก็ aft station นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันภาษาไทยเนี่ยที่บริเวณหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือนะครับตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังแต่เวลาทิ้งสมอเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเวลาเราเดินหน้าถอยหลังเนื่องจากใบจักรก็อยู่ตรงทางท้ายของเรืออยู่แล้วนะครับแล้วก็สมอก็อยู่บริเวณหัวเรือซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวลมากนักนะครับผมก็ได้แจ้งไปทางหัวเรือนะครับว่าตอนนี้ผมทำการหยุดเครื่องแล้วนะครับแล้วลำดับต่อไปผมก็จะทำการเดินเครื่องถอยหลังนะครับหรือว่าเดินถอยหลังเบามากนะครับจากนั้นเมื่อได้รอบที่เป็นถอยหลังเบามากแล้วเนี่ยผมก็ทำการหยุดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนที่เราทำการท้าเอนจินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการแจ้งกัปตันว่าโอเคเราได้เทสเครื่องเสร็จแล้วแล้วก็ในลำดับต่อไปเนี่ยผมก็ขออนุญาตเขาที่จะเทสในตัวของ bow thruster นะครับคือถ้าคนที่ไม่ได้อยู่เรือเนี่ยสงสัยว่า bow thruster คืออะไรนะครับก็คือมันจะเป็นใบจักรที่อยู่บริเวณหัวเรือนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนเรือไปข้างหน้าหรือถอยหลังนะครับแต่เป็นการที่บังคับเรือหัวเรือเนี่ยให้ไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับซึ่งเราใช้ในกรณีอะไรก็คือในกรณีที่เราต้องการให้หัวเรือเราเนี่ยมันเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไปทางซ้ายเคลื่อนไปทางขวาในกรณีที่เราทำการเก็บสมอทิ้งสมอ
หรือว่าในการเทียบท่าซึ่งสำคัญมากนะครับในการเทียบท่าบางลำเนี่ยเวลาเรามีตัวของบาลทัสเตอร์แล้วเนี่ยเขาอาจจะใช้ทักแค่ทักเดียวนะครับแต่ว่าเรือผมเนี่ยมันยาวอยู่ที่ประมาณ336 เมตรซึ่งมันยาวมากนะครับถึงว่าเรามีตัวของบาลทัสเตอร์แล้วแต่ก็ไม่เพียงพอครับเพื่อความเซฟไซส์เราก็จะต้องใช้การมีทัก2ลำหัวท้ายอยู่ดีนะครับแต่ก็ตัวนี้ก็ยังชดเขาเรียกว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะครับหมายถึงว่าในกรณีที่กัปตันเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนหัวเรือไปทางซ้ายทางขวาอย่างกระทันหันนะครับก็ยังมีประโยชน์อยู่แต่ว่าเราใช้ตัวนี้เนี่ยก็ต่อเมื่อสปีดเรือของเราเนี่ยต่ำกว่า7 น็อตนะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ละลำนะครับว่าแต่ละลำเนี่ยไอตัว performance ของบาลทัสเตอร์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละลำซึ่งเราก็ต้องไปเรียนรู้นะครับว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมีตัวของชิป characteristic อย่างไรนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการแจ้งไปทางหัวเรือนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเทสของบาลทัสเตอร์แล้วก็เครื่องจักรใหญ่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลำดับต่อไปผมก็จะแจ้งห้องเครื่องว่าโอเคทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่ต้องการหรือว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับก็ต้องเช็คกับทางเขาด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งในเวลาเราเทสเครื่องไปเนี่ยเขาก็จะทำการมอนิเตอร์ริงอยู่ซึ่งถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยทางห้องเครื่องก็จะแจ้งเรามาเราก็จะได้ไม่ต้อง giving up anchor นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรือเนี่ยถอนสมอออกมาแล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยเรือมันก็ยังเป็น underway อยู่นะครับก็คือเรือเนี่ยเคลื่อนที่อยู่นะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อเรือรอบข้างได้นะครับก็ต้องให้ชัวร์ก่อนว่าโอเค main engine เราเนี่ยพร้อมใช้แล้วก็ค่อยทำการถอนสมอออกมานะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการตกลงกับเขานะครับว่าในเรื่องของ timing ในการ tie up engine แล้วก็ ballast เนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการจดลงไปใน bell book นะครับก็คือถ้าสงสัยว่า bell book เนี่ยคืออะไรนะครับ bell book ก็คือจะเป็นสมุดเล่มหนึ่งที่เราจด movement ของเรือทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องเรือเนี่ยถอนสมอไปแล้วทิ้งสมอลงไปแล้วกี่เช็คเคอร์นะครับก็จะต้องจดทุกอีเวนต์ของเรือนะครับซึ่งก็สำคัญมากนะครับเวลาเราไปขึ้นศาลหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมาเวลาเขามา investigate เนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้เนี่ยมาร่วมในการพิจารณาด้วยนะครับนอกเหนือจาก VDR หรือว่ากล่องดำที่เราเรียกกันในภาษาที่เข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับจากนั้นกัปตันก็ได้ทำการสั่งผมว่าโอเคเขาต้องการที่จะใช้บาลทัสเตอร์ไป10นะครับก็คือ10องศาไปทาง starboard นะครับแล้วเราก็จะได้ยินว่าทางหัวเรือเนี่ยเขาก็จะทำการรีพอร์ตมาตลอดนะครับว่าความตึงของโซ่แล้วก็ทิศทางของโซ่เนี่ยมันอยู่ทิศทางไหนแล้วก็มีความตึงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะมี High Medium แล้วก็ตัวของ Low Tide นะครับก็คือว่ามันจะเป็นการตึงมากตึงปานกลางแล้วก็ตึงน้อยที่สุดนะครับถ้าหากว่าสงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องทำการรีพอร์ตว่าเรือเนี่ยได้หันไปทางไหนแล้วหรือว่าโซ่เนี่ยมันอยู่ในทิศทางไหนตึงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเพราะอะไรนะครับเราลองนึกภาพดูว่าเรือเราเนี่ยทิ้งสมออยู่แน่นอนว่าสมอเนี่ยมันจิกดินมันจิกตัวของโคลนอยู่นะครับแล้วโซ่เนี่ยหนักมากนะครับหนักมากมันก็ลงไปกองนะครับแต่ว่าเรือเนี่ยก็ต้องเคลื่อนออกมาอยู่ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของเคอร์เรนต์กระแสน้ำของลมนะครับซึ่งถ้าหากว่าโซ่มันตึงมากเนี่ยเวลาเราเก็บสมอเราใช้กว้านเนี่ยแน่นอนครับดึงไม่ขึ้นแน่ๆเรือจะดึงขึ้นน้อยมากแล้วก็กว้านเนี่ยเทคโหลดหนักมากนะครับก็อาจจะทำให้กว้านเราเสียหายได้นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเขาต้องการรีพอร์ตมาตลอดนะครับเพื่อให้กัปตันเนี่ยรับรู้ว่าโอเคควรที่จะใช้เครื่องไปทางไหนและควรที่จะหันหัวเรือไปทางไหนเพื่อที่จะรับให้ตัวของกว้านเนี่ยมันสามารถเก็บในตัวของโซ่สมอเนี่ยได้อย่างง่ายที่สุดนะครับจากนั้นกัปตันก็ได้สั่งผมว่าให้ใช้บาลทัสเตอร์ไปยัง half นะครับ to starboard ก็คือไปทางขวาครึ่งตัวนะครับไปทางขวาครึ่งตัวและทุกครั้งที่กัปตันสั่งเราเนี่ยเมื่อตัวของ movement นั้นเนี่ยได้ทำการเป็นไปอย่างที่กัปตันต้องการแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีพอร์ตให้กลับไปยังเขานะครับว่าโอเคอย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ย slow head แล้วก็ต้องบอกเขาว่า slow head sir เนื่องเขาจะได้รู้ว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยเดินเครื่องเบามากนะครับแล้วก็อย่างเช่นเดียวกันในการใช้บอลทัสเตอร์ไม่ว่าจะเป็น10 to starboard half to starboard หรือว่า full to starboard เราก็ต้องทำการ repeat ในตัวของ order เข้าไปนะครับทุกครั้งจากนั้น engine ก็ได้ตัวมาถามผมว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเรือได้ทำการ heaving up หรือว่า picking up anchor หรือยังหรือว่าทำการเริ่มเก็บสมอขึ้นหรือยังนะครับผมก็ได้บอกว่าโอเคตอนนี้เริ่มแล้วนะครับแล้วก็บอกเวลาเข้าไปนะครับเพราะว่าในตัวของ Bell Book เนี่ยมันก็ต้องมีทั้งของปากเรือแล้วก็ของห้องเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้ต้องซิงโครไนซ์กันนะครับเพราะว่าเวลาเรามี inspection เนี่ยเขาก็จะตรวจดูนะครับว่าทุกอีเวนต์เนี่ยมันซิงค์กันหรือเปล่านะครับ
จากนั้นกัปตันก็ได้สั่งผมให้ใช้บาร์ทัสเตอร์ไปยัง full to starboard นะครับเพื่อที่จะให้หัวเรือเนี่ยหันไปทางหรือว่าสวิงนะครับไปทางขวานะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ย Deep Sea Pilot ก็ได้สั่งให้ผมใช้เครื่องdead slow ahead นะครับเนื่องจากเขาอาจจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยโซ่เนี่ยมันมีความตึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำการเก็บโซ่ได้ไม่ค่อยเร็วมากนักนะครับก็เขาก็เลยใช้เครื่องเพื่อที่จะรับให้โซ่เนี่ยมันหย่อนลงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเรือของผมเนี่ยมันก็จะมีทั้งกัปตันนะครับแล้วก็ Deep Sea Pilot ที่เป็นเขาเรียกว่า The Con ก็คือเขามีอำนาจหรือว่ามีความรับผิดชอบในการที่จะนำเรือไปยังเป้าจุดหมายที่อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งเรือของผมเนี่ยมันก็จะรับ Deep Sea Pilot ทุกครั้งนะครับที่เราเข้าไปใน European Coastal นะครับหรือว่าในชายฝั่งของทางยุโรปเขานะครับเพราะว่าแน่นอนในช่องแคบอังกฤษเนี่ยมันมีความค่อนข้างจะมี traffic congestion หรือว่าจราจรที่หนาแน่นมากนะครับซึ่งเรือเนี่ยมันมีไซส์ใหญ่มากๆบางทีก็จะมีกระแสน้ำที่แรงมากมีลมแรงมากนะครับแน่นอนว่าถ้าพึ่งพาหรือว่าอาศัยแค่กัปตันเรือเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะworkload ของกัปตันเนี่ยก็จะสูงมากแล้วก็ less hour ก็จะไม่ได้เป็นไปตาม MLC นะครับเขาก็เลยได้มีการจ้างนะครับหรือว่า employ ของในตัวของ Deep Sea Pilot มาเพื่อที่จะลดในตัวของ burden นะครับหรือว่าภาระหน้าที่ของกัปตันเนี่ยลงมานะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับจากนั้น Deep Sea Pilot ก็ได้แนะนำผมเนี่ยให้ไปเปลี่ยน AS status นะครับก็เหมือนกับที่คลิปที่ผมได้พูดไว้แล้วนะครับข้างต้นที่ผ่านมานะครับก็ถ้าใครยังไม่รู้จักว่า AS คืออะไรมีหน้าที่อะไรเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับใน1วันของ Seafarer นะครับก็ผมได้ทำการเปลี่ยน status เนี่ยจากเป็น at anchor ก็จะเป็น underway using engine นะครับแล้วกัปตันเขาก็ได้ทำการ discussion กับทาง forward station นะครับว่าโอเคเมื่อเรา heaving up anchor ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้านะครับหรือว่า approaching ไปยัง drifting area นะครับจากนั้นผมก็ได้บอกเวลานะครับไปกับทางห้องเครื่องนะครับว่าเราทำการ heaving up anchor หรือว่าถอนสมอขึ้นมาเนี่ยในไฟนอลเนี่ยกี่โมงนะครับซึ่งโดยสไตล์ของผมนะครับผมก็จะใช้เวลาที่หาร6ลงตัวนะครับแต่ว่าเรือตู้จากที่ผมได้สังเกตการเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวก first line ashore นะครับหรือว่า all line made fast เนี่ยเขาจะใช้เป็นหาร6ลงตัวแต่ตอนผมอยู่เรือเบลเนี่ยทุกอีเวนต์ก็จะเป็นการหาร6ลงตัวเพื่อที่จะได้คำนวณได้ง่ายนะครับจากนั้นกัปตันก็ได้สั่งให้ผมไปหยุดในตัวของ GS ปั๊มนะครับเนื่องจากว่า GS ปั๊มเนี่ยมันก็ connect กับทางของไฟ main line ซึ่งไฟ main line ก็ไป connect กับทางของ anchor washing นะครับ anchor washing valve นะครับก็คือ valve ที่จะเอาไปล้างสมอนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรือใหญ่เนี่ยเวลาเราทิ้งสมอลงไปเนี่ยแน่นอนว่า sea base ส่วนมากนะครับส่วนมาก sea base ก็จะเป็นโคลนนะครับเวลาเราเก็บสมอขึ้นมาก็จะมีโคลนมากมายที่จะติดตามมานะครับก็เราต้องทำความสะอาดโซ่สมอนะครับเพื่อไม่ให้ไอตัวของ chain locker เนี่ยมีในตัวของโคลนมากเกินไปนะครับเนื่องจากว่าถ้ามีโคลนมากเกินไปอะไรเกิดขึ้นก็คือ1อาจจะทำให้ตัวของโซ่สมอเนี่ยมันชำรุดนะครับหรือว่าเกิดสนิมง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากมันมีของในเรื่องของ humidity หรือว่า moisture ที่มันมากนะครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือจะเพิ่ม constant ให้กับเรือนะครับเนื่องจากว่าโคลนมันเพิ่มขึ้นแน่นอน constant ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับจากนั้นผมก็ได้มาทำการปิดไฟ on deck นะครับไฟที่ควรจะปิดก็ต้องปิดนะครับเวลาเรานำเรือนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการคอนเฟิร์มกับทางกัปตันว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเราที่ต้องการที่จะใช้ในตัวของบาร์ทัสเตอร์อยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ผมก็จะติดต่อกับทางห้องเครื่องให้ว่าเราเนี่ยจะเลิกในตัวของบาร์ทัสเตอร์แล้วนะครับหรือว่า finish with บาร์ทัสเตอร์นะครับจากนั้น Engine Room เขาก็ได้ถามว่าโอเคในเรื่องของ ETA เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะครับก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ETA ก็ย่อมาจากอะไรก็คือ Estimate Time Arrival นะครับคือเวลาที่คาดว่าจะถึงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยในเรื่องของเรือตู้เนี่ยเขาก็จะมีในตัวของเรือผมเนี่ยก็ได้ชาร์เตอร์หรือว่าโดนเช่าโดย ONE นะครับก็เหมือนที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็เป็นบริษัทเรือตู้สีชมพูนะครับซึ่งเขาก็จะ recommend มาซึ่งเขาก็จะติดต่อกับทางของ Port Authority ว่าโอเคเรือเนี่ยสามารถเทียบท่าได้ตอนไหนนะครับแต่ในบางทีถ้าหากว่ามีเรือมากเกินไปเนี่ยแน่นอนก็จะมีการดีเลย์เกิดขึ้นหรือว่าการ postpone ในเรื่องของ ETA เกิดขึ้นนะครับตัวนี้กัปตันก็ต้องทำการ adjust ETA ไม่ว่าจะเป็นการ drifting law หรือว่าการแต่ง speed นะครับเพื่อให้ catch up ใน
ตัวของ ETA ได้ทันนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการเลิกในตัวของ Bow Thruster นะครับจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยค่อยๆเลิกทีละตัวนะครับเนื่องจากว่าขั้นตอนแรกเนี่ยไปเลิกตัวของไฮดรอลิกปั๊มนะครับพอเลิกไฮดรอลิกปั๊มแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเลิกของแฟนนะครับหรือว่าแฟน ventilation ก็คือพัดลมระบายอากาศนะครับแล้วก็ค่อยๆเลิกทีละตัวนะครับถ้าเราเลิกไปทีเดียวเนี่ยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเซฟกับในเรื่องของอุปกรณ์ของเรามากนักนะครับจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการใช้เครื่องหรือว่าทุก movement ของเรือทุก event ของเรือนะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะจดลงไปในเบลบุ๊กทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็จะตัดมาตอนที่ผมเนี่ยกำลังใช้เรดาร์นะครับเนื่องจากเรือมันถอนสมอขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ต้องเช็คว่าโอเคทราฟฟิกใน vicinity เนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือว่ามันอันตรายต่อเรือเราหรือเปล่านะครับเนื่องจากตอนนั้นผมก็เป็น officer on the watch นะครับหรือว่า OW ก็ต้องช่วยทางกัปตันเขาสอดส่องแล้วก็ look out นะครับก็จะมีเรืออยู่นะครับก็ประกบ2ข้างก็จะเป็นในเรือของเรือที่ทิ้งสมอนะครับแล้วก็จะที่เราเห็นเป็นไฮไลท์แดงๆเนี่ยก็จะเป็นพวก fishing boat นะครับหรือว่าเรือปลานะครับหรือตกปลาก็เราก็จะทำการ acquire target นะครับโดยเรือผมเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ในตัวของ acquire โดยใช้ ARPA นะครับเราจะไม่นิยมให้ใช้ AS นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แจ้งกับตำรวจว่าโอเคตอนนี้เครื่องเราเนี่ยได้ไปในถึงจุดที่ full ahead แล้วนะครับนี่ก็ตัดมาตอนที่เรือเนี่ยได้ไปถึงในจุดdrifting area แล้วนะครับก็ทำการหยุดเครื่องนะครับพอทำการหยุดเครื่องเนี่ยแน่นอนว่าเรือนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นเรือเนี่ยมันยังมีการเคลื่อนที่อยู่นะครับเราจะเรียกตอนนี้เนี่ยว่าเรือเนี่ยมันยัง underway อยู่นะครับคือไม่ได้หยุดอยู่นะครับหมายถึงว่าถ้าเรือไม่ได้ no making way แล้วครับก็คือเรือที่ทำการทิ้งสมอนะครับเทียบท่านะครับก็คือเราเลยจะเรียกว่า no making way นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พวกนั้นเนี่ยครับเราก็จะเรียกว่าเรือเนี่ยมัน underway อยู่ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่โดยเอฟเฟกต์ของ current เอฟเฟกต์ของลมนะครับซึ่งก็ยังถือว่าเรือเนี่ยเคลื่อนที่อยู่ซึ่งก็เราก็ต้องสอดส่องแล้วก็ look out นะครับว่าโอเคในเรือที่เข้ามาapproaching เข้ามานะครับก็ต้องบอกเขานะครับว่าเราเนี่ยทำการ drifting อยู่นะครับถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้อยู่เรือสงสัยว่าการ drifting คืออะไรนะครับการ drifting ก็คือการที่เรือเนี่ยลอยลำอยู่นะครับแต่การ shifting นะครับก็คือการ shifting ภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเคลื่อนอะไรออกไปใช่ไหมครับเคลื่อนยกออกนะครับซึ่งในศัพท์ของเรือ shifting ก็คือการที่เรือเนี่ยสมมุติว่าเรือเทียบท่าอยู่ที่ท่า A นะครับแต่ว่าได้มี recommendation มาว่าให้เรือเนี่ยย้ายไปยังท่า B แต่ซึ่งมันใกล้กันมากๆนะครับใกล้กันประมาณตีว่า1ไมล์ทะเลนะครับสมมตินะครับจากนั้นเราก็จะใช้ศัพท์ตัวนี้ว่าโอเคเรือเนี่ย shifting ไปยังท่า B นะครับก็คือย้ายไปยังท่า B นะครับแต่ถ้าหากว่าที่ผมบอกไว้ข้างต้นคือสมมุติว่ากัปตันเนี่ยต้องการแต่ง ETA นะครับเราก็จะทำการ drifting นะครับก็คือการลอยลำเรือนะครับว่าโอเคให้เรือเนี่ยมันลอยไปตามกระแสน้ำกระแสลมนะครับเรื่อยๆเพื่อที่จะรอที่จะให้เรือเนี่ยเข้าไปเทียบท่าได้ตามที่ ETA ที่เขากำหนดนะครับจากนั้นเมื่อตอนที่เรือหยุดแล้วนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ commence drifting นะครับผมก็ได้ทำการจด position อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้ถามกัปตันว่าโอเคเราต้องการที่จะใช้เครื่องอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องการที่จะให้เครื่องเนี่ยอยู่ในโหมดของ standby อยู่หรือเปล่านะครับก็กัปตันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับทางต้นกวนเองนะครับว่าเราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของ short notice นะครับก็คือ short notice แค่10 นาทีนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ใน drifting เนี่ยถ้าเรือลอยลำไปยังใกล้ๆของจุดอันตรายนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเลื่อนลอยลำไปใกล้กับทุ่นนะครับหรือลอยลำไปใกล้กับเรือที่วิ่งเข้ามาแน่นอนเราก็ต้องมีการใช้เครื่องอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้เรือเนี่ยหลีกเลี่ยงหรือว่าหลุดพ้นจากอันตรายทั้งปวงนะครับจากนั้นก็จะตัดมานะครับว่าตอนที่ผมรับนำร่องนะครับโดยใช้โดยนำร่องเนี่ยเขาก็มาจากทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเขาก็จะโรยตัวนะครับมายังที่ปีกสะพานเดินเรือทางกาบซ้ายนะครับแต่ว่าเรือบางลำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือเบ้าเรือแทงเกอร์นะครับเรือน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมี designated area ของเขาหรือว่า area ที่ได้กำหนดไว้แล้วนะครับว่าเวลาเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ยหรือว่าต้องการที่จะlanding นะครับหรือว่า winch only หรือว่าโรยตัวมาอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีจุดที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับแต่ว่าเรือตู้เนี่ยก็จะส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีนะครับก็ที่จะ convenient ที่สุดก็จะเป็นในตัวของปีกสะพานเดินเรือนะครับจริงๆการที่รับนำร่องโดยใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับในชีวิตโดยปกติผมจะรับนำร่องโดยการใช้เรือนำร่องนะครับเขาก็จะขึ้นมาโดยใช้บันไดนำร่องอย่างเดียวนะครับโดยถ้าใครสงสัยว่าเรือที่ต้องรับนำร่องโดยใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยหรือว่ามีการเฮลิคอปเตอร์ก
กับ Ship Operation เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมจะให้ทาง Editor ผมขึ้นให้นะครับตรงหน้าจอตรงนี้ปิ้งขึ้นมาซึ่งหลักๆก็จะมีตัวของ Dry Powder นะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ย2ถังที่มี Capacity Total Capacity เนี่ยที่ไม่น้อยไปกว่า45 กิโลนะครับแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ Total Capacity เนี่ยที่ต้องไม่น้อยไปกว่า18 กิโลกรัมนะครับก็มี Foam System ครับแต่นี่ก็ส่วนมากก็จะมีในเรื่องของเรือแทงเกอร์นะครับเขาจะมี Fix Foam System ของเขานะครับแล้วก็ Fire Hose นะครับ Fire Hose ก็คือสายดับเพลิงนะครับ2สายนะครับอย่างน้อย2สายแล้วก็ Firefighter Outfit นะครับก็คือชุดประจนเพลิงอย่างน้อย2ชุดนะครับแล้วก็มี Emergency Tool นะครับก็คืออุปกรณ์ฉุกเฉินที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ Minimum Requirement เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างอย่างน้อยก็จะมี Red Emergency Signaling Lamp นะครับก็คือไฟสีแดงนะครับเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับ Large Axe นะครับก็คือขวานขนาดใหญ่ Crowbar นะครับก็คือเหล็กข้ออ้อยนะครับ Adjustable Wrench ก็จะเป็นตัวของประแจเลื่อนนะครับประแจเลื่อนแล้วก็ Fire Resistant Blanket นะครับก็คือจะเป็นในตัวของผ้าห่มกันไฟนะครับผ้าคลุมไฟนะครับ Bolt Cutter นะครับก็จะเป็นในตัวของที่ตัดนะครับที่ตัดลวดนะครับแล้วก็ Grabs Saving Hook นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฮุกนะครับที่เอาไว้เกี่ยวอะไรต่างๆแล้วก็ Heavy Duty Hacksaw ก็คือจะเป็นเลื่อยที่ใช้ในการตัดที่เป็นงานหนักๆนะครับแล้วก็ต้องมีในตัวของสเปร์ในตัวของใบเลื่อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย6อันนะครับ Ladder ครับก็คือบันไดนะครับ Lifeline นะครับ5มิลลิเมตรเป็นตัวของ diameter นะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยอย่างน้อยอยู่ที่15เมตรนะครับแล้วก็ Side Cutter นะครับ Side Cutting Plier ก็คือในตัวของครีมนะครับครีมตัดต่างๆแล้วก็ตัวของScrewdriver นะครับก็จะเป็นในตัวของไขควงนะครับ Harness Knife Complete นะครับ with sheath ก็จะเป็นในตัวของมีดพกนะครับที่เอาไว้ตัดจีปะทะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ First Aid Kit นะครับก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับเราก็สามารถไปดูหรือว่าศึกษาในตัวของ Guide to Helicopter Ship Operation นะครับก็จะมีบอกทุกอย่างเลยนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องมีการ stencil ในตัวของ designated area อย่างไรนะครับก็ไปติดตามในหนังสือเล่มนี้ได้นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ได้ติดตามคลิปของผมนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะของผมก็เลยต้องมีการพากย์ทับเข้ามานะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่เบื่อแล้วก็ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยมีอะไรแนะนำนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้แต่ว่าผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมมีโปรเจกต์อะไรมากมายเลยนะครับที่อยากให้ทุกคนติดตามก็ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไปยังช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปแดงนะครับหรือว่าแอปดำต่างๆก็ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากันต่อไปนะครับในพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในคลิปต่อๆไปแล้วก็ได้ให้ประโยชน์กับคนเรือนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจในเรื่องของการเดินเรือนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ